สวัสดีค่ะวันนี้พาไปชิมข้าวมันไก่โกอ่างที่ประตูน้ำกันนะคะเรามาแต่เช้าเลยค่ะคนก็เลยไม่มีนะคะไม่ต้องต่อคิวรอค่ะเมนูเขาก็จะมีเท่านี้จริงๆแล้วก็จะมีเซตเล็กเซตใหญ่เขาบอกว่าจานใหญ่เนี่ยกินประมาณ2 คนแต่เราก็มา3 คนนี่แหละเครื่องในใครชอบก็จัดไปอ่ะสั่งต้มมะระมา1น้ำจิ้มก็กำลังเพิ่งตื่นมาชิมข้าวมันไก่เดี๋ยวรู้ว่าเป็นยังไงบ้างจากปริมาณที่เห็นนะคะก็แบ่งกินได้3คนนะคะข้าว2 จานแล้วก็ไก่นะคะเป็นเนื้อที่สั่งมาเป็นจานใหญ่นะคะก็อิ่มกำลังดีนะคะปริมาณก็ถือว่าไม่ได้แพงอะไรแล้วก็ทีนี้ว่าถามว่าชอบไหมก็คือตัวข้าวอ่ะชอบหอมอร่อยแต่ตัวไก่กับตัวน้ำจิ้มเราว่าเราชอบสไตล์แบบไก่ที่นุ่มกว่านี้แล้วก็น้ำจิ้มที่ข้นๆเต้าเจี้ยวกว่านี้ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันก็ถือว่าใช้ได้ค่ะอันนี้คือออปชั่นเสริมที่หลังเพิ่มมาต้มมะระ เขามีป้ายประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะคะว่ามีสาขาที่เดอะมาร์เก็ตด้วยนะคะถ้าไม่สะดวกมาแยกประตูน้ำก็ไปกินที่สา